เซตเกียร์ที่ดีที่สุดของมูลกับปะกลางปี 2026 ที่สามารถใช้ได้ยาวยันเกมปิดจะเป็นอย่างไรไปรับชมกันครับสวัสดีครับมาพบกับผมแมคคอนอชแนลอีกเช่นเคยครับผมในเกมไลน์เรนเจอร์นะครับมาครับหลังอัปเดตเข้าสู่เดือนโคโรโบไคจูหมายเลข 8นอกจากจะมีเรนเจอร์ตัวใหม่เข้ามาแล้วเนี่ยก็ต้องมีเกียร์ชิ้นใหม่เข้ามาด้วยเช่นเดียวกันและที่น่าจับตามองมากที่สุดนั่นก็คือเกียร์ขวานอันใหม่อันนี้ครับอาวุธประจำตัวของคิโครุนั่นเองเนาะที่มีสเตตัสเป็นพลังโจมตีรวมแรงโจมตีคริติคอลลดคูลดาวน์ออปชั่น 4 สามารถใส่กับเรนเจอร์ธาตุมืดได้และเลือกลดคูลดาวน์เพิ่มเติมได้กลายเป็นลดคูลดาวน์2จุดนั่นเองนะครับและยังไม่พอสกิลพัทยังช่วยเพิ่มพลังโจมตีอีก N% เข้าไปในสกิลบัฟทำให้บัฟแล้วแรงมากยิ่งขึ้นนะครับยังไม่พอนะครับยังมีออปชั่น9ดาวสเปเชียลอันใหม่ที่ช่วยเพิ่มอัตราการติดคริติคอลเข้าไปอีกครับผมและเหมือนพรของเกียร์ที่ได้เพิ่มเข้ามาคือทุกครั้งที่โจมตีปกติใส่ศัตรูธาตุไม้ชนิดสายพลังนั่นคือเจ้ายอนั่นเองครับที่เขาระบุเอาไว้นะครบ3ครั้งเมื่อไหร่ดาเมจจะเพิ่มขึ้นอีก100 กว่าเปอร์เซ็นต์ของความเสียหายจากการโจมตีปกตินั่นเองนะครับเรียกได้ว่าทุกอย่างที่เราอ่านมานี้นั้นเนี่ยเข้ากับตัวของเจ้ามูลกับปะตัวนี้เป็นที่สุดครับซึ่งเป็นตัวที่ติดเมตาใช้กันมาอย่างยาวนานเกือบจะ1ปีแล้วนั่นเองและหากใครจำกันได้นอกจากเกียร์ขวาแล้วเนี่ยนะยังมีเกียร์อีก1ชิ้นที่ออกมาเพื่อมูลกับปะโดยเฉพาะเช่นเดียวกันนั่นคือเกียร์ของโคราโบเดดแอคเคาท์ครับเดือนเมษายนที่ผ่านมานั่นคือต่างหูของเรนรีนั่นเองเนาะมีออปชั่นเป็นหลบสกิลแน่นอนครับลดแร่และต้านสกิลครับออปชั่น4สามารถเลือกอัปเกรดธาตุได้ใส่กับเรนเจอร์ธาตุมืดนั่นเองเนาะแถมยังมีสกิลพัทเนี่ยที่ช่วยให้การใบ้ศัตรูอยู่นานมากยิ่งขึ้นอีก3วินาทีด้วยส่งผลให้เกิดเซตเกียร์ที่ที่สุดแก่มูลกับปะนั่นเองเนาะชิ้นหนึ่งใส่ไปเลยขวานครับผมช่องกลางต่างหูเลนลิชิ้นที่2ครับและปิดท้ายด้วยหมวกข้องตัวลีโอนาร์โดหรือใครมีชิ้นอื่นที่เป็นค่าเซตัสหลบสกิลตั้งสกิลลดแร่ก็ใส่ลงไปได้เลยนั่นเองครับไม่จำเป็นต้องเป็นหมวกชิ้นนี้ก็ได้นั่นเองครับถือว่าเป็นค่าพื้นฐานเพื่อเติมเต็มให้มูลกับปะนี้มีสเตตัสที่ดีสุดครับไม่ว่าจะเป็นหลบ100ต้าน100ลดคูลดาวน์2จุดครับแล้วก็ลดแร่จัดเต็มกันนั่นเองนะครับและแค่นั้นยังไม่พอเนาะยังทำให้อัตราการติดคริสูงมากขึ้นเกินกว่า 6-70% ด้วยนั่นเองนะครับและยังไม่พอยังช่วยเพิ่มแรงโจมตีคริติคอลภายในตัวอีกนั่นเองนะครับแถมยังได้ดาเมจเพิ่มเติมจากการใส่อัปเกรดธาตุจากเกียร์ช่องกลางธาตุมืดพร้อมกับค่าหลบสกิลแน่นอนค่าใหม่เอี่ยมอ่องที่เพิ่งออกมาใหม่ในปีนี้และยังไม่พอครับยังได้ออปชั่นสเปเชียลอันใหม่ด้วยครับผมที่เมื่อโจมตีใส่ตัวธาตุไม้สายพลังแบบปกติแล้วจะมีดาเมจแรงมากขึ้นครับก็เจาะจงไปที่เจ้ายอฟอร์เจอร์กันนั่นเองที่เป็นเมตาหลักในปัจจุบันนะครับโดยบางคนพอเห็นแบบนี้แล้วอาจจะเกิดความสงสัยขึ้นนะครับว่าเซตเกมมาตรฐานดั้งเดิมที่เราใช้กันมาตั้งหลายเดือนเนี่ยมันไม่ดีเหรอเมื่อเทียบกับของใหม่นะครับนั่นคือเซตโดนแน่นอนนั่นเองโนชิ้น1เป็นดาบราชาจระเข้โนพลังโจมตีกายลดคูลดาวน์สกิลโจมตีโดยแน่นอนออปชั่น4เลือกลดคูลดาวน์ช่องกลางครับรองเท้าบูทหน่วยป้องกันศูนย์หลบสกิลต้านสกิลลดแร่ออปชั่น4เลือกอัปเกรดธาตุได้ปิดท้ายด้วยถุงมือจันทราครับเจาะทักษะลดแร่ต้านสกิลออปชั่น4เลือกลดแร่เพิ่มเติมได้นั่นเองเนาะก็ต้องบอกได้เลยว่ายังเป็นเซตเกียร์ที่ดีอยู่นั่นเองนะครับสำหรับมูลกับปะยังคงใช้ได้ต่อแบบยาวๆนะครับผมถ้าหากใครไม่อยากจะเปลี่ยนเป็นเซตเกียร์แบบใหม่นี้นั่นเองเนาะเพียงแต่ว่าเซตเกียร์แบบเก่านี้นะครับมันมีข้อดีตรงที่ว่าเรายังสามารถหวังพึ่งสกิลดาเมจที่1นี้ได้ด้วยนั่นเองครับเพราะว่าเราใส่สกิลโจมตีโดยแน่นอนเนาะเราสามารถทำดาเมจเพิ่มได้จากการปล่อยเต่าบนหลังของมันนะครับรวมถึงการใบ้เพิ่มเติมแล้วก็แคนเซิลอมตะเพิ่มเติมด้วยนั่นเองนะและดาเมจเนี่ยมันก็ไม่ใช่เบาๆนะครับผมหากใครใช้กันอยู่เวลาใส่ค่าเกียร์ที่มีทั้ง N% damage จากดาบราชาจระเข้เพิ่มอัปเกรดธาตุเพิ่มเจาะทักษะเข้าไปเนี่ยเปรี้ยงเดียวมีบินหายกฝูงอยู่เหมือนกันนะครับผมเพียงแต่ว่าจุดเด่นของเจ้ามูลกับปะนี้นั่นเนี่ยนะคือความสามารถครับในการเจาะโลกป้องกันศัตรูไม่ว่าจะได้บัฟอมตะอยู่บัฟเกาะเลือดอยู่มีบาเรียสมบูรณ์แบบมีม่านโลหิตอยู่มันก็จะไร้ผลเมื่อโจมตีปกติทะลุ everything ของเจ้ามูลกับปะนี้เข้าไปที่เรนเจอร์นั้นนั่นเองนะครับและในปัจจุบันนี้ทุกคนน่าจะทราบกันอยู่ว่าเราเล่นทางดาเมจสกิลกันเป็นหลักถูกต้องไหมครับผมเขาก็จะใส่หลบ100ต้าน100กันใช่ไหมครับผมทำให้หลบหลีกเนี่ยไม่มีใครสนใจครับผมทำให้สเตตัสมันอยู่ที่แค่0หรือ30จากที่เกมให้มาเบื้องต้นเท่านั้นนั่นเองนะครับผมทำให้การตีปกติเข้าได้ง่ายมากและดาเมจก็ไม่ใช่เบาๆส่งผลให้ถ้าเขาสามารถเปลี่ยนไปเล่นทางคริได้ไหวนะครับผมเขาก็จะเปลี่ยนไปเล่นกันนั่นเองครับและในตอนนี้โอกาสมันมาแล้วครับผมสำหรับการมาของเกมใหม่อย่างขวานที่ช่วยเพิ่มอัตราการติดคริแรงโจมตีคริด้วยนั่นเองนะครับซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะคิดต่อไปอีกว่าพี่เ
มื่อก่อนนี้ก็มีเซตเกียร์ทางครีให้มูลกับปะใส่อยู่แล้วไม่ใช่เหรอทำไมถึงจะมาเปลี่ยนตอนที่มีขวานอันใหม่เข้ามานี้นะครับก็ต้องบอกตามตรงเลยว่าเมื่อก่อนนี้นะครับผมที่เขาไม่ใช้เซตเกียร์ทางครีกันเพราะว่าช่องอาวุธเนี่ยมันถูกบังคับว่าต้องใส่ไม้ตีลูกขนไก่ปีใหม่เท่านั้นซึ่งมันได้ทั้งอัตราการติดคริติคอลและแรงโจมตีคริติคอลต่างกับเกียร์ขวานนะครับผมที่มันให้เหมือนกันแต่มันขาดตรงที่ว่าไม่มีลดคูลดาวน์ใส่เข้ามาในออปชันปกตินั่นเองเนาะเราเลือกได้จากออปชันที่4เพียงเท่านั้นนั่นเองเป็นเพียงแค่จุดเล็ก 18% เท่านั้นนะครับผมทำให้สเตตัสของมูลกับปะที่ใส่อยู่นี้ลดคูลดาวน์ลงไปได้แค่ 0.7 เท่านั้นนะครับผมยังปล่อยตัวคูลดาวน์อยู่ที่ 3.3 วิถือว่าค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับผมแต่ถ้าหากคุณใส่เป็นเซตเกียร์เหมือนกับที่ใช้กันมาอยู่ตลอดอย่างโดนแน่นอนนี้นะครับคุณจะได้ลดคูลดาวน์2จุดแล้วก็ปล่อยตัวกับปะอย่างรวดเร็วเพียงแค่ประมาณ2วินาทีเท่านั้นนั่นเองทำให้เมื่อเวลาผ่านไปเวลาเล่น PVP เนี่ยยังไงแบบที่ลดคูลดาวน์ได้มากกว่ามันก็ต้องมีจำนวนตัวสะสมที่ปล่อยมามากกว่านั่นเองครับส่งผลให้สุดท้ายดาเมจภายในทีมสูงมากกว่าเล่นทางคริกันนั่นเองนะอย่างไรก็ตามเซตเกียร์ทางคริเมื่อก่อนนี้ก็มีคนเลือกใช้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับผมเพียงแต่ว่าอาจจะไม่เทียบเท่ากับเซตเกียร์โดนแน่นอนที่มีลดคูลดาวน์ถึง2จุดนั่นเองนะครับเพราะว่าเบื้องต้นเนี่ยหากกระปะมันเดินออกมาจากหน้าบ้านนะครับแล้วก็เคลื่องแตงกวาเลยทันทีศัตรูจะมีโอกาสโดนทางคริสูงมากๆครับเพราะว่าเซตัสเนี่ยมันได้อัตราการติดคริเข้าสูงถึง 80% เลยเนาะนี่ยังไม่รวมค่าศักยภาพที่เราตีบวกเข้าไปอีก 2,500 รวมเข้าไปอีกก็กลายเป็น 100% เลยนี่ครับถึงตัวเกมจะลิมิตไว้ที่95สูงสุดก็ตามแต่เนาะทำให้โอกาสการติดคริติคอลมันก็สูงมากครับแล้วก็เพิ่มแรงโจมตีคริติคอลเข้าไปอีกก็โดนไป1ดอกนี่มีแอบจุกอยู่เหมือนกันถ้าหากมันตีหมู่พอดีด้วยนะครับหายกฝูงแต่เริ่มเกมบางคนโลกบางคนสะดุ้งเนี่ยก็จะรีบกดไอเทมทำให้เสียไอเทมไปแบบฟรีตั้งแต่ต้นเกมนั่นเองครับถือว่าเป็นการกดดันตอนเริ่มเกมได้เป็นอย่างดีนั่นเองแต่ว่าในปัจจุบันนี้เองเนี่ยเมื่อตัวเกมออกขวานใหม่ออกมาครับและปลดล็อกเรื่องของการที่มันสามารถเล่นทางคริได้โดยที่ยังปล่อยไว2จุดอยู่เขาก็เลยหันเหมาใช้ของใหม่แบบนี้กันนั่นเองครับแล้วก็ละทิ้งแบบเก่าๆไปไม่ว่าจะเป็นทางคริเซตเก่านะครับหรือว่าจะเป็นทางโดนแน่นอนแบบเก่าก็ตามแต่ครับผมถ้าไหวเปิดหาของใหม่ได้เขาก็เล่นเซตเกียร์ใหม่เพราะว่ามันดีที่สุดแก่มูลกับปะแล้วนั่นเองครับดูตัวอย่างจากลีกตำนานก็ได้ยกตัวอย่างเป็นคุณนารุมิละกันโนนี่ครับมูลกับปะใส่ขวานช่องกลางต่างหูเรนริแล้วก็แหวนทองครบรอบ10ปีครับเป็นค่าหลบสกิลต้านสกิลลดแร่เหมือนกันเลยนั่นเองเนาะหรือว่าจะเป็นตีหล่อแห่งลีกตำนานของเราก็ได้นะครับมูลกับปะเขาก็ใช้ขวานเหมือนกันครับผมต่างหูเรนริเหมือนกันแล้วก็หลบสกิลต้านสกิลลดแร่จากหมวกข้องตัวเลียวนาร์ดเหมือนกันเลยนั่นเองนะประเด็นต่อมาคือเซตเกียร์ที่ดีที่สุดอันใหม่อันนี้เนี่ยจะต้องใส่ค่าเกียร์อย่างไรกันบ้างนั่นเองในออปชั่นที่4เนาะชิ้น1ขวานครับก็ต้องเลือกเป็นลดคูลดาวน์อย่างแน่นอนแล้วครับเพราะว่าเกมเนี่ยอุตส่าห์ปลดล็อกเรื่องให้เล่นทางคริพร้อมกับลดคูลดาวน์2จุดได้ก็ต้องใส่แบบนี้เท่านั้นแล้วนะครับแล้วก็ช่องกลางต่างหูเลนลี่เป็นเกียร์มืดชิ้นเดียวช่องกลางนะครับผมที่สามารถเลือกอัปเกรดธาตุได้ก็เลือกไปเลยครับเพราะว่ามันจะช่วยเพิ่มทั้งโจมตีดาเมจสกิลแล้วก็ดาเมจตีปกติด้วยเองผมเคยเทสในคลิปอัปเกรดธาตุมาแล้วลองไปหารับชมกันได้เนาะแล้วก็ปิดท้ายด้วยหมวกข้องตัวเลียวนาร์ดหรือจะเป็นชิ้นอื่นก็ได้ที่มีค่าสเตตัสพื้นฐานเป็นหลบสกิลต้านสกิลลดแร่เพื่อเติมเต็มให้มูลกับปะมีสเตตัสที่ครบถ้วนมากที่สุดครับผมแต่ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าออปชั่นที่4ไม่ใช่ลดแร่เพื่อลดแร่3จุดแต่ว่าเขายอมสละแร่ทิ้งไป1จุดเล็กนะครับเพื่อเลือกเป็นระยะยืนเพิ่มเข้ามาในเมตาปัจจุบันนั่นเองนะครับผมถามว่าทำไมต้องเลือกเป็นระยะยืนถูกต้องไหมครับเพราะว่าถ้าหากใส่ระยะยืนเข้าไปเนี่ยกับปะจากที่ยืนไกลอยู่แล้ว700จุดมันจะเป็น800กว่าจุดซึ่งแมปใน PVP เนี่ยมันกว้างไม่ได้มากขนาดนั้นนะครับทำให้เวลาปล่อยตัวมาเนี่ยกับปะจะยืนชิดกับป้อมเราเลยครับจะไม่ขยับขยื่นออกมาจากป้อมเลยนั่นเองนะครับผมเพราะว่าอย่างน้อยๆเวลาเล่น PVP ศัตรูก็ต้องวิ่งหาเราหน่อยนึงถูกไหมครับและเราก็ต้องวิ่งไปหาเขาหน่อยนึงทำให้กับปะเราเห็นศัตรูค่อนข้างไวและเข้าตำแหน่งได้ไวครับผมกับปะก็จะทำการทำอะไรบางอย่างสัก1อย่างนะครับผมไม่ว่าจะเป็นบัฟหรือว่าตีปกติใส่ศัตรูโน้นและเมื่อเราไม่ใส่อัตราการใช้สกิลนะครับผมเขาก็จะไม่ค่อยออกสกิลบัฟหรือว่าไม่ค่อยออกสกิลดาเมจนั่นเองเขาจะเน้นตีปกติกันเป็นหลักนะครับผมแตงกวามันก็จะลอยไปหาศัตรูในเวอร์ชั่นที่เรามีอัตราการติดคริติคอลสูงนะครับรวมทั้งถึงมีแรงโจมตีคริที่สูงด้วยหากใครพรตันอีกก็ได้รับพรสวรรค์อีกแล้วก็ได้ดาเมจที่เพิ่มเข้าอีกครับดอกเดียวมีสะดุ้งโหยงอยู่ครับผมตัวที่ปล่อยมาอาจจะตายได้เลยนั่นเองนะครับจึงเป็นเหตุให้ทำไมเขาถึงเลือกเป็นระยะยืนแล้วก็ยอมเสียลดแร่ไป
1จุดเล็กนั่นเองครับผมและแร่ณขณะนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณสัก500กว่านั่นเองนะครับผมถือว่ายอมรับได้อยู่ครับสำหรับการใช้งานเพราะว่าตัวอื่นเราก็ใส่ลดแร่กันครบ3จุดอยู่แล้วแร่น้อยหลักร้อยถึง200อยู่แล้วนั่นเองนะครับโดยมันก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะครับหากใครจำได้ว่าในคลิปรีวิวคิโครุเนี่ยผมบอกว่าสามารถเอามันมาบัฟให้มูลกับปะได้ทั้งที่คิโครุเนี่ยสกิลบัฟมันก็คือเพิ่มพลังโจมตี3เท่าแล้วก็เปลี่ยนการโจมตีเดี่ยวเป็นการโจมตีหมู่ถูกต้องไหมครับผมซึ่งมูลกับปะเนี่ยมันก็มีในตัวอยู่แล้วนะครับผมทำไมต้องไปหวังพึ่งคิโครุถูกต้องไหมแถมตัวมันเองเนี่ยยังมีเพิ่มความเสียหายแรงโจมตีคริติคอลอีก4เท่าด้วยซ้ำไปยังไงก็ดูดีกว่าคิโครุใช่ไหมครับผมแต่อย่างที่บอกกันไปนะครับว่ามูลกับปะที่เราใส่เนี่ยจะเป็นเซตที่เพิ่มระยะยืนเรียบร้อยแล้วนั่นเองเนาะทำให้พวกสกิลบัฟหรือสกิลดาเมจไม่ค่อยทำงานนั่นเองครับพอไม่ทำงานเป็นไงมันก็ตีเป้าหมายเดี่ยวแล้วก็ไม่ค่อยแรงขึ้นเท่าไหร่ถ้าหากมีคิโครุเนี่ยที่สามารถบัฟหน้าป้อมอยู่ตลอดเวลาซึ่งสามารถส่งต่อให้เจ้ามูลกับปะอย่างสม่ำเสมอเกิดความเสถียรมากยิ่งขึ้นนะครับผมทำให้กับปะมันสามารถตีหมู่ได้เรื่อยๆและแรงโจมตีก็เพิ่มมากยิ่งขึ้นจากการบัฟนี้ด้วยนั่นเองนะครับผมก็ส่งผลให้มูลกับปะเห็นผลการใช้งานชัดเจนมากยิ่งขึ้นสำหรับการตีคริใส่ศัตรูนั่นเองนะครับผมเพราะว่าหากต้องรอมันมาบัฟคริหน้าป้อมนะครับด้วยสกิลนี้เนี่ยบอกได้เลยว่ายากมากๆครับต้องกดดันถึงหน้าบ้านเขาแล้วให้กับปะขยับหรือว่ามีบางตัวเนี่ยบังเอิญบัฟได้พอดีนั่นเองนะครับผมมันก็อาจจะไม่เกิดความเสถียรหรือความต่อเนื่องสม่ำเสมอสักเท่าไหร่นะทำให้บางทีอาจจะไม่ได้ตีหมู่ก็ได้นั่นเองนะครับซึ่งสามารถดูได้จาก PVP แบบทีมตานี้ของผมเป็นตัวอย่างนั่นเองครับจะเห็นได้ว่าเมื่อผมปล่อยมูลกับปะมามันเคลื่องแตงกวาเลยทันทีไม่ได้ออกสกิลบัฟแต่อย่างใดโน้ตแต่ว่าถามว่ามีบางตัวบัฟไหมก็มีเหมือนกันครับคอยสังเกตไปละกันเนาะเมื่อสักครู่นี้ก็เหมือนกำลังจะบัฟอยู่แต่ว่าก็โดนลอนขัดอยู่เหมือนกันเองครับทำให้โอกาสได้บัฟเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยนั่นเองครับก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมผมถึงบอกว่าสามารถเอาคิโครุมาบัฟได้นั่นเองเนาะแม้จะสกิลบัฟคล้ายคลึงกันนะครับเพิ่มความเสถียรหน่อยนะไม่งั้นก็ต้องรอมันบัฟแบบนี้ไปเรื่อยๆนั่นเองครับแต่จะเห็นได้ว่านี่ครับผมมันตีเครื่องแตงกวามาก็ขึ้นคริแบบรัวๆนั่นเองครับโอกาสติดคริก็สูงมากยิ่งขึ้นเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับผมนี่ขนาดยังไม่ได้อัพค่าเกียร์9ดาวนะครับผมที่ช่วยให้อัตราคริมันสูงกว่านี้ได้แค่ประมาณนี้ยังคริรัวๆขนาดนี้เลยนั่นเองครับถือว่าน่ากลัวมากครับสำหรับเซตเกียร์เมตาใหม่ให้เจ้ามูลกับปะดูดิกดดันถึงหน้าบ้านโดยเวลาแป๊บเดียวเท่านั้นและแตกพ่ายเลยนั่นเองและเพื่อความชัดเจนเห็นได้ง่ายมากขึ้นครับมาเทส1 ต่อ 1กับเจ้ายอฟอร์เจอร์ตัวชนเมตากันหน่อยดีกว่าใส่โดยแน่นอนครับพลังชีวิต2จุดนะครับผมแล้วก็หลบ100ต้าน100ครับแถมมีอัตราสะท้อนเพิ่มมาด้วยนะไหนดูซิมูลกับปะจะเป็นอย่างไรเอามาถึงเครื่องแตงกวากันอีกแล้วก็โดนสะท้อนเข้าตัวเองตายด้วยนะครับผมโอเคยังไงซิทางคริจะได้เห็นบ้างไหมอันนี้ครับผมขึ้นคริรัวๆอยู่กันเอามาตายเขาหน่อยเพราะว่าโดนหยุด5วินะเจอยอก็จะเทสลำบากกันนิดนึงนะครับผมถ้าทางจะไม่ได้เทสแล้วด้วยซ้ำไปขออีกรอบนี้เอายอมายืนค้ำข้างหน้านิดนึงเนาะจะได้เห็นกับปากคริกันสบายๆบ้างนะครับผมนี่ครับมาถึงเครื่องแตงกวากันเลยนะแล้วก็โดนสะท้อนกลับไปด้วยนะครับผมโอ้โหนะก็จะเห็นได้ว่าโอกาสติดคริสูงมากขึ้นครับเพราะว่าแต่ละดอกนี่คือคริบ่อยมากๆนะครับผมจะเห็นได้ชัดเลยนะเครื่องแต่ละดอกนี่โอกาสไม่คริน้อยมากๆนะครับผมแทบจะทุกดอกนี่คือคริรัวๆถ้าไม่มีสะท้อนนี่ยอน่าจะจุกไปแล้วนะครับและไม่ทิ้งท้ายที่ PVP แบบสดๆกันบ้างดีกว่าในลีกระดับมาสเตอร์2นะครับผมไหนดูซิตีสัก1ทีมโอเคเจอคาฟกาด้วยนะครับผมมาลองดูกันดีกว่าว่าเซตเกียร์เมตารูปแบบใหม่ต่อจากนี้จะใช้งานดีขนาดไหนนั่นเองนะครับผมไปเลสซิโกออโต้เลยละกันนะครับผมจังหวะนี้ก็มีคริบ้างหรือยังเอากระเด็นเลยนะของคาฟกาเมื่อสักครู่นี้แล้วก็ขึ้นคริเจ้ากับปะด้วยนะครับผมยังไงดีอาจจะไม่ค่อยได้เคลื่องแตงกวาสักเท่าไหร่เพราะฝ่ายตรงข้ามก็มีรอนเหมือนกันเนาะมันจะทำให้เจ้ากับปะกระเด็นบ่อยๆแล้วก็ไม่ค่อยได้เคลื่องแตงกวาอย่างต่อเนื่องโอ้โหแต่ว่าได้คริทีมีจุกมีร้องครับผมนี่แหละเซตที่ติดคริได้บ่อยมากที่สุดแล้วก็ปล่อยตัวได้เยอะมากที่สุดนั่นเองครับผมแล้วแตงกวามีรอยบ้างไหมเนี่ยยังไม่เห็นเลยนะครับตั้งแต่เมื่อกี้นี้นะสงสัยจะโดนรอนขัดรัวๆอมตะไปก่อนนะครับผมโอเคปล่อยกับปะรัวๆนะแต่ว่าแร่มันจะเยอะนิดนึงนะครับผมเพราะว่าเราเสียลดแร่ไป1จุดนั่นเองนะครับอาจจะทำให้ตั้งรับปล่อยตัวลดน้อยลงได้อยู่เหมือนกันในลีกระดับมาสเตอร์นะแต่ว่าถ้าเป็นลีกตำนานบอทเขาจะยังปล่อยตัวเร็วได้เกือบตามปกติเลยนั่นเองครับจำนวนก็เลยอาจจะไม่ลดน้อยลงแต่ว่าถ้าเป็นลีกมาสเตอร์ลงมาเนี่ยจำนวนอาจจะน้อยลงเนาะเพราะว่าแร่เยอะบอทจะไปเลือกปล่อยตัวที่แร่น้อยและปล่อยตัวเร็วมากกว่านั่นเองนะครับผมเรียบร้อยชนะไปครับผมคลิหายรัวๆก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้แก่ผู้เล่นทุกท่านในการอัปเดตเซตเก
กียร์เจ้ามูลกับปะเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดกันนั่นเองนะครับผมถือว่ามาป้ายยาให้เราไปเปิดกาชาและการโน้ตแต่ว่าขอเตือนไว้หน่อยนะครับเกียร์ชิ้นนี้ไม่มีความจำเป็นต้องเปิดมากกว่า1ชิ้นนั่นเองนะครับเพราะว่าเรนเจอร์ตัวอื่นธาตุมืดถ้าจะเอาไปใส่เนี่ยยังคงต้องใส่สกิลโจมตีโดยแน่นอนอยู่ซึ่งชิ้นนี้มันไม่มีครับชิ้นนี้ออกแบบมาเพื่อมูลกับปะตัวเดียวเท่านั้นนะผมได้1ชิ้นปุ๊บเลิกเปิดได้เลยนั่นเองนะครับยกเว้นเสร็จแต่ว่าคุณอยากจะไปใส่ให้โคนี่มาก็พอจะได้อีก1ตัวเองเพราะว่าเน้นตีตัวบินให้ตายเร็วๆนั่นเองนะครับผมก็เน้นทางคริก็ได้เช่นเดียวกันไม่จำเป็นต้องเป็นทางดาเมจสกิลชิ้นนี้ก็เลยยังพอใช้ได้กับเจ้าโคนี่มาอีก1ตัวนั่นเองครับรวมเป็น2ตัวทั่วเนาะมากกว่านี้ก็ไปเล่นเกียร์อื่นที่มีสกิลโจมตีแน่นอนตามปกติจะดีกว่านั่นเองนะและก่อนจะลาไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจช่องแมคโครน้อยกันด้วยนั่นเองเนาะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย